มีใครมาก็ต้องมาถ่ายนะตรงนี้นี่มีมุมแบบเท่ๆเลยนะเนี่ยแต่รู้อย่างเดียวว่าเมืองเนี้ยเขาเพิ่งทำขึ้นมาแน่นอนอ่ะโอ้เป็นงานอาร์ตนะเนี่ยแอนซูเรลเวย์สเตชันผมก็ออกมาแล้วอันนี้เป็นแผนที่เลยสวัสดีจากอันซุยวันนี้เดี๋ยวผมจะย้ายเมืองอีกแล้ววันนี้ผมจะย้ายเมืองไปลี่ปัวนะก็ตอนนี้เดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผมต้องไปขึ้นรถตอนประมาณสักบ่าย2 โมงแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวออกมาเดินเล่นในเมืองอันซุยกันนะก็มันจะมีเมืองอันซุยอันเชียนทาวที่มันพอมีชื่อเสียงนะเดี๋ยวผมคิดว่าจะน่าไปเดินเล่นสักแป๊บนึงแหละแต่ตอนนี้ออกมาหาอะไรกินก่อนที่โฮสเทลน้ำไม่ไหลบ้าบอนี่ก็สภาพเมืองอันซุยตอนเช้านะนี่แถวๆที่ผมอยู่เนี่ยมีครบเลยนะมีมี่สวยมีลักกี้นะวันนี้นะทุกคนผมก็อยู่ร้านเกี๊ยวแล้วก็ทำเกี๊ยวอย่างนี้เลยน่ากินนะมีหลายอย่างนะมีเกี๊ยวกุ้งก็มีผมมากินรอบนึงแล้วแหละมันอร่อยก็เดี๋ยวคิดว่าเนี่ยกินอะไรง่ายๆแล้วก็เดี๋ยวไปอันเชอร์ทางกันมาแล้วเกี๊ยวน่ากินมากและนี่น้ำจิ้มอันนี้เขาแถมไข่มาให้ด้วยฟองตั้ง2 หยวนนะสภาพนะอุ้ยอร่อยนะบอกเลยอาหารเช้าเนี่ยราคาไม่แพงนะที่เมืองอันตุยมันเท่าไหร่อ่ะ8+4ใช่ป่ะ2 หยวนเองเขาอร่อยมากเขาเชื่อนี่นะใครมาที่เมืองอันซุยก็มาลองได้นะร้านนี้เจ้าแห่งเกี๊ยวเลยมีทั้งร้านมีแต่เกี๊ยวนะแต่เดี๋ยวผมไปต่อแล้วไปเมืองอันเชียนทาวต่อดีกว่านี่รถเมล์ก็ถ้าสำหรับใครผมยังไม่ได้พูดนะเรื่องการใช้จ่ายที่เนี่ยคนที่ผูกมาจากบัตรเครดิตอ่ะไม่ใช่หมายความว่าจะรอดนะคือมันไม่รอดทุกคนคือวิธีการมันก็คือว่าต้องเอาเงินอ่ะใส่เข้าไปใน WeChat ด้วยนะหรือที่นี่เขาเรียกกันว่าเวซิ่งนะบางทีมันก็ตัดบัตรเครดิตบางทีมันก็ตัดเงินสดไอ้ที่มันตัดบัตรเครดิตมันก็จะเป็นแบบพวกร้านมินิมาร์ทหรือร้านเชนใหญ่ๆนะส่วนถ้าใครกินแบบพวกสตรีทฟู้ดที่เป็นแบบคนที่จ่ายเงี้ยมันจะตัดเงินสดนะคือยังไงก็เติมเงินสดมาแต่เงินสดเนี่ยตอนที่ผมลองเติมจากประเทศไทยมาไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนกับนะเคแบงก์ไม่อนุมัตินะไม่อนุญาตมันก็เป็นที่ระบบของเขาละมั้งก็ต้องมาเติมที่ตอนที่อยู่ประเทศจีนแล้วนะแต่เติมเงินสดเข้ามาด้วยนะแต่ผมว่าการใช้ WeChat สะดวกสบายกว่า Alipay เยอะนะ Alipay เนี่ยเอาไว้เรียกพวกแอปอะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมมันจะง่ายต่อการใช้งานใช่ไหมแต่ถ้าเป็น WeChat ผมว่าเรื่องการใช้จ่ายง่ายกว่าเยอะเลยว่าตอนนี้ผมก็ลงมาถึงที่อันซุยอันเชียนทาวแล้วนะก็ดูฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นกำแพงเมืองใช่ไหมแล้วก็เป็นบ้านเก่าๆแต่อันนั้นไม่น่าจะใช่อันเชียนทาวต้องเดินต่อไปนะเดี๋ยวผมเดินไปก่อนผมข้ามป้ายรถเมล์ก่อนนะอย่างอันซุยเนี่ยเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ใน3 ก๊กด้วยจะบอกให้ก็สำหรับเมืองอันซุยนะเหตุการณ์มันก็คืออะไรนะศึกในการปราบเบ้งเฮกผมก็ไม่รู้นะไม่ใช่แฟน3 ก๊กถ้าใครเป็นแฟน3 ก๊กก็น่าจะรู้แหละอะไรนะที่เป็นเบ้งเฮกเป็นหุ้นทำของชาวมันหมานใช่ไหมนี่แหละก็คือพื้นที่ของเมืองอันซุยนะในนวนิยายของ3 ก๊กมันก็คืออันซุยแล้วก็ในพื้นที่ของพวกกุ้ยหยางกุ้ยโจวแหละแต่ว่าหลักๆแล้วก็น่าจะอยู่ในพื้นที่อันซุยนะเท่าที่ศึกษามานะเดินไปเรื่อยๆนี่เขาก็จะมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าอย่างนี้นะนี่เนี่ยมาถึงแล้วนี่นะเมืองเขาเรียกนะเมืองเก่าอันซุยนะเนี่ยนะที่จีนเนี่ยคลองแต่ละที่เขาจะมีเขื่อนทำนบกั้นน้ำแบบนี้นะเพื่อให้คลองมันดูเต็มเดี๋ยวเข้าไปเดินเล่นข้างในกันดีกว่าเราจะเดินเล่นในเมืองก่อนหรือว่าเราจะเดินเล่นเลียบแม่น้ำเดินเล่นในเมืองก่อนแล้วกันเนาะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอันซุยอันเชียนทาวนะทุกคน
ก็ถ้าใครมาก็ล็อกแผนที่มาตรงนี้ได้จริงๆมาแนะนำให้มาตอนเย็นนะมันจะแบบมีคนมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตอนนี้ผมไม่มีเวลาแล้วไงก็มันเดินเล่นเนี่ยช่วงตอนเช้ามาดูว่าเป็นยังไงนะเนี่ยเช้าก็ไม่มีอะไรถ้าเป็นแบบพวกร้านค้า เพราะจริงๆแล้วเมืองอันสุยมันก็ไม่ใช่เมืองที่แบบเป็นจุดท่องเที่ยวใหญ่อย่างเมืองกุ้ยหยางอ่ะเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเมืองทางผ่านอ่ะคือจะมาพักก็ได้ไม่พักก็ได้ถ้าใครจะมาเที่ยวอ่ะถูกป่ะแต่ผมแนะนำนะว่าถ้าใครมีเวลาก็ลองมาพักดูสักทีนะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเร่งรีบไงถ้าสมมุติว่าเมื่อวานเนี่ยที่เราไปเดินอะไรนะน้ำตกหัวกัวสู้มาเนี่ยบ้านไซอิ๋วเนี่ยถ้าเพื่อนจะมาเก็บแค่จุดสำคัญอ่ะได้แต่ถ้าสมมติมาเก็บดีเทลอ่ะเก็บรายละเอียดอ่ะไม่ได้นะเยอะมากผมเดินแค่2 รอบเนี่ยไอตัวสเตชัน2ก็จะแย่อยู่แล้วนี่นะพาเดินไปเรื่อยๆดีกว่ามาแวะเข้าห้องน้ำนะการเข้าห้องน้ำที่จีนทุกครั้งก็มีเรื่องตื่นเต้นสนุกทุกครั้งเราจะบอกว่าการมาจีนรอบเนี้ยคือผมเคยมาจีนก่อนแล้วนะครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วแหละประมาณสัก5 ปีที่แล้วได้มั้งหรือ6 ปีไม่แน่ใจแต่การมารอบนี้ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะหนึ่งก็คือห้องน้ำอ่ะสะอาดขึ้นนะแต่ต่อให้เป็นส้วมยองก็ตามอ่ะนี่ขนาดเมืองอันสุยนะเป็นเมืองที่แบบเขาเรียกว่าไงนะเป็นเมืองแบบที่ไม่ได้เป็นเมืองใหญ่ๆนะแต่อย่างที่กุ้ยหยางอ่ะอย่างในคลิปแรกๆที่ผมพาเพื่อนไปอ่ะจะได้เห็นแล้วว่าคนจีนอ่ะเริ่มมีระเบียบมากขึ้นนะมีจริงๆคือต่อแถวนะเข้าคิวนะมีส่วนน้อยมากเลยที่จะแซงคิวอ่ะคือผมแทบจะไม่เห็นอ่ะแต่ก็เห็นอยู่แต่ก็เป็นแบบพวกผู้ใหญ่อ่ะวัยรุ่นไม่มีละแล้วเรื่องการเขาเรียกว่านะการคุยในรถไฟอ่ะเขาก็แทบจะไม่คุยนะพวกคนก้มหน้าก้มตาเอาแต่เล่นมือถือวัยรุ่นจีนอย่างที่ผมบอกมีอยู่2 อย่างนะเล่นเกมมือถือกับดูดบุหรี่แค่นั้นแหละผมก็ไม่ได้เห็นอย่างอื่นเลยมีน้อยมาก10 คนจะมีคนนั่งอ่านหนังสือให้เห็นสักคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราเดินเล่นเมืองเก่าต่อดีกว่าก็คงไม่ต่างจากไทยหรอกมั้งเด็กที่ไทยเดี๋ยวนี้ก็เล่นมือถือกันเต็มไปหมดใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นเขาเต้นกันนะเขาไม่เต้นกันแล้วอ่ะพอเห็นผมถือกล้องแล้วเขาก็หยุดเต้นกันเลยอ่ะอะไรวะนี่อันนี้นะเราก็มาถึงจริงๆแล้วอันนี้ก็คือเป็นเมืองเก่าอันซุยนะศึกป่าเบ้งเฮกเนี่ยก็มีห้องน้ำสาธารณะนี่นะโซ่นะผมว่าเขาน่าจะเอาไป100 คำอธิษฐานเนี่ยแน่ๆแหละแต่ผมไม่รู้ว่า100 คำอธิษฐานคืออะไรนะมีเรือเนี่ยเหตุที่เขาต้องทำไอ้ฝายกั้นน้ำแบบนั้นอ่ะเป็นเพราะว่าในแต่ละที่ในพี่เป็นจุดท่องเที่ยวของเขาอ่ะมันจะเป็นที่มันถ้าเพื่อนๆสังเกตอ่ะมันจะเป็นทางที่แบบอยู่เรียบติดคลองหรือเรียบติดแม่น้ำนะผมก็จะไม่รู้ว่าเรียกอะไรแม่น้ำหรือเรียกว่าคลองการที่ถ้าสมมติว่าน้ำมันมีน้อยใช่ไหมมันก็จะไม่สวยใช่ป่ะเนี่ยมันก็จะไม่สะท้อนอย่างนั้นใช่ไหมเนี่ยแต่ถ้าสมมติว่าน้ำมันมีเยอะพอสมควรอ่ะมันก็จะทำให้ภาพมันดูสวยขึ้นใช่ป่ะดังนั้นผมคิดว่านี่อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะที่เขาทำในส่วนของฝ่ายกั้นน้ำขึ้นมาที่มันทำง่ายๆนะก็เป็นแผ่นยกระดับนะปรับยกระดับเองคือจริงๆบ้านเราควรมีไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าบ้านเราก็มีน้ำกันตลอดทั้งปีถูกป่ะนี่ก็เป็นแบบเมืองโบราณนะบ้านเมืองโบราณในสมัยก่อนผมคิดว่านี่เขาน่าจะเหมือนพยายามปรับปรุงกันไหม
เนี่ยพยายามทำปรับปรุงเพราะเมืองนี้นี่มันเริ่มได้รับความสนใจขึ้นมาเรื่อยๆนะเพราะว่าจากปีท่องเที่ยว2026เนี่ย2026นี้นะเมืองมณฑลกุยโจวเนี่ยถูกรัฐบาลจีนนะยกให้กับเป็นเมืองที่น่าเที่ยวนะเหมือนกับว่า explore ใหม่อ่ะเพราะว่าอย่างเมืองเก่าๆที่ทุกคนเคยได้ยินกันมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นฉงชิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคนก็เห็นกันมาหมดแล้วแต่มณฑลเนี้ยมันเป็นมณฑลที่แบบเหมือนรัฐบาลจีนพยายามผลักดันอ่ะประมาณนั้นผมก็ไม่ได้รู้ลึกนะแต่ถ้าสมมุติว่าข้อมูลผมผิดหรือมั่วตรงไหนก็ขออภัยด้วย เนี่ยแต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยจากเมืองอันสุยที่ไม่มีใครรู้จักเนี่ยก็เริ่มเนี่ยเห็นปะก็เริ่มพัฒนาเนี่ยเมืองเก่าเนี่ยเขาก็เริ่มสร้างเนี่ยดูสิ่งปลูกสร้างนี่ก็เป็นสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยร้านค้าเนี่ยแล้วก็ตอนที่ผมมาท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นนักท่องเที่ยวนะเห็นน้อยมากเลยที่ผมเห็นนักท่องเที่ยวก็ที่เขานะหัวกัวสู้นั่นแหละที่มันเป็นไฮไลท์ของที่เนี่ยแต่ว่าพอมาในเมืองอันสุยเนี่ยก็เหมือนเมืองกุ้ยหยางนะแทบไม่เห็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะที่เห็นนักท่องเที่ยวก็เป็นนักท่องเที่ยวจีนนะเนี่ยผมคิดว่าตอนคืนน่าจะสวยน่าดูเลยเดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้อยู่แล้วตอนคืนนี้ผมต้องไปอีกเมืองหนึ่งนะเมืองลี่ปัวนะเห็นบันไดแล้วทรมานใจไม่อยากเดินขึ้นเลย นี่นะเป็นมุมเก่าๆมีร้านค้าอะไรนี่น่าจะเป็นร้านขายคราฟต์เบียร์แล้วล่ะแต่น่าจะเปิดตอนคืนนะอย่างที่ผมบอกนี่ว่าตอนคืนตรงนี้น่าเป็นแหล่งจุดรวมพลเลยนะนี่น่าจะเป็นบ้านมาจากโครงสร้างเก่าใช่ไหมเนี่ยหลังคาเนี่ยเพื่อนๆดูน้ำดิน้ำก็ใสเหมือนเดิมนะนี่ก็เป็นเมืองที่ทำขึ้นมาใหม่นะผมว่าถ้าใครเบื่อหรืออยากมาอะไรที่มันเป็นแบบเปิดประสบการณ์นะเที่ยวจีนนะผมว่านี่แหละมณฑลกุ้ยโจวเนี่ยผมว่าเพื่อนๆมาเที่ยวมันมีที่ท่องเที่ยวหลายที่นะนี่ผมมารอบนี้ที่ผมวางทริปไว้ก็เก็บไม่หมดอยู่แล้ว โอ้นี่ผมไม่รู้นะว่าไอ้หลังคานี้มันเอาไปทำอะไรมันคือไฟใช่ไหมตอนกลางคืนมันจะเป็นไฟใช่ไหมไอ้เส้นลวดเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันเป็นเส้นลวดที่วิ่งไปตามหลังคาเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้มีหลอดไฟอะไรนะมีใครมาก็ต้องมาถ่ายนะตรงนี้นี่นะเป็นภาพเมืองเก่าตัดกับเมืองใหม่แต่เมืองเก่านี่มันก็จะได้ว่าเก่าที่โครงสร้างหรือเก่าที่เรียกว่าประวัติศาสตร์นั่นก็น่าจะเป็นบ้านเก่าแล้วนะที่หลังคามันยุบนั่นไปต่อนะโอ้โหฮามานนี่นะมันก็มีหลายมุมนะนี่ใครอ่ะไม่รู้แปลไม่ออกเลยเดี๋ยวลองแปลดูก่อนมันแปลว่าแม่ทัพอะไรอ่ะโอเปร่าแห่งโลกนะนี่ร้านก็ทำดีไซน์สวยงามนะเพื่อนมาก็มาถ่ายรูปกันได้นี่ก็เป็นถนนทอดยาวไปตลอดทั้งแนวนะเดี๋ยวเราเดินไปนี่เนี่ยถ้าที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจีนหมดเลยทีนี้เราก็เข้าเส้นทางหลักของเมืองโบราณอันสุยนะใครใส่รองเท้ามาก็ต้องระวังนิดนึงนะต้นฝุ่งไม่ได้นะ
เพราะว่าพื้นมันเป็นแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่านะเป็นแผ่นหินน่ะมันไม่เรียบอ่ะก็ใส่รองเท้ากันมาดีๆหน่อยเนี่ยทุกคนเห็นนะมีแต่นักท่องเที่ยวจีนเต็มไปหมดเลยแต่เดินยากนะพื้นอ่ะพื้นเดินยากมากมันอย่างเงี้ยถ้าใครมาก็มาพักสักคืนนะแล้วก็มาเดินเล่นไปเที่ยวหัวกัวสู้แล้วตอนเย็นก็มาเดินเล่นคุยน่าลองนะกุยโจมัทฉะเนี่ย10 หยวนนะ50 บาท นี่มีมุมแบบเท่ๆเลยนะเนี่ยผมว่าเขากำลังพัฒนานะเมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะดูดิถนนอย่างเงี้ยเหมือนทำขึ้นมาใหม่หมดเลยนะอีกไม่นานอ่ะผมว่าน่าจะบูมแน่นอนไปเดินเล่นกันต่อคือตอนเนี้ยตามแนวเมืองโบราณนะผมยังไม่เห็นที่พักยังไม่มีอะไรที่มันจะเป็นโรงแรมใช่ไหมหรือว่าด้านหน้าไม่แน่ใจนะผมเดินไม่ทั่วแต่รู้อย่างเดียวว่าเมืองเนี้ยเขาเพิ่งทำขึ้นมาแน่นอนอ่ะแต่ยังค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะแล้วก็ตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนก็เยอะผมคิดว่าอนาคตนี่น่าจะแน่นอ่ะนี่เห็นเขาเดินทะลุกันไปไม่รู้เขาเดินกันไปไหนเข้าไปดูในนี้กันโอ้เป็นงานอาร์ตนะเนี่ยเอามาถ่ายรูปกันตรงนี้แล้วมีเดินขึ้นไปข้างบนมันคืออะไรนี่งานอาร์ตนี่กำแพงนี่ฝั่งนี้น่าจะเป็นกำแพงเก่านะนี่ผมไม่รู้ว่าเขาขึ้นไปให้ขึ้นไปได้ป่ะแต่คิดว่าไม่น่าจะขึ้นไปได้นะคนไม่ไปอ่ะอ๋อผมว่ามันเป็นร้านอาหารป่ะทุกคนใช่มันเป็นร้านอาหารแต่นี่ก็จะเป็นโครงสร้างเก่าอ่ะเฮ้ยสวยอ่ะดูดิผมนี่มีห้องน้ำผมได้มากินข้าวผมจะโดนเขาจับไหมเนี่ยเฮ้ยดูดิสวยมากเลยเนี่ยมันคือร้านอาหารทุกคนผมก็เดินเข้ามาไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ด้วยว่ะคือมันไม่ได้เป็นภาพอย่างเดียวอ่ะมันคือเหมือนแบบเป็น3 มิติอ่ะอย่างเงี้ยไปละนั่นจริงด้วยเป็นร้านอาหารไว้แล้วผมก็ไปบุกเข้ามาสวยมากเลยนี่นะมีเอาชุดไปถ่ายด้วยอันนี้น่าจะเป็นบะหมี่ขึ้นชื่อของที่นี่ป่ะไม่รู้นะร้านนี้แหละนี่ก็เป็นอาหารขึ้นชื่อเขาไหมข้าวเหนียวน้ำตาลแดงอะไรสักอย่างขาหมู25 หยวนผมไม่รู้นะว่า25 หยวนนี่ต่อเท่าไหร่อ่ะโอ้นี่คือที่ไหนเอ่ยนี่มันลงเตรียมจอมยุทธหรือเปล่ามันมีอันนึงที่มันหย่อนไม่ตรงอ่ะเขาต้องแก้นะ แก้งานหน่อยอยู่
แต่ร้านส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยคึกคักนะมันต้องเย็นๆแหละเดี๋ยวนี้ก็11 โมงแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องเดินกลับไปที่พักแล้วก็เตรียมตัวที่จะย้ายเมืองนะ นี่น่าจะเป็นบริษัททัวร์ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรละอันนี้คืออะไรอ๋อเหมือนนี่อันนี้คือตรงประตูทางเข้าใครหาของกินยากมีทุกที่นะคนแมคโดนัลด์แมคโดนัลด์ในบรรยากาศแบบเมืองโบราณด้วยแล้วดูโคมเรามีไหมสาขาแมคโดนัลด์ที่แต่งแบบเป็นแบบไทยอ่ะอันนี้ผมไม่รู้นะถ้ามีก็บอกหน่อยเดี๋ยวจะลองไปชมดูบ้างเอาล่ะนี่คือประตูทางเข้านะคนอันสุยอันเชียวทาวใครมาพักที่เมืองนี้ก็มีเวลาก็มาเดินเล่นได้นะแต่แนะนำให้มาแบบเย็นๆตอนกลางคืนก็น่าจะดีกว่านี้นะคนน่าจะเยอะโอเคเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะต้องกลับที่พักแล้วไปเอากระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวย้ายเมืองกันดีกว่าตอนนี้ผมก็ลงจากรถเมล์นะมีเรื่องอยากจะบ่นก็อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจนะคืออย่างที่ผมมาเที่ยวจีนเนี่ยรถที่เป็นไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าเองก็ตามหรือว่ารถใต้ดินหรือรถเมล์อะไรก็ตามเนี่ยค่าโดยสารเนี่ยค่อนข้างถูกเมื่อกี้เนี่ยผมขึ้นรถเมล์เนี่ยตลอดสายก็2 หยวนก็10 บาทอะไม่ถึงด้วยจริง9 บาทกว่าก็เลยงงว่าอย่างของที่ประเทศเราเองเนี่ยรถที่มันเป็นนะรถเมล์ที่เป็นรถไฟฟ้ากับตัวที่เป็นรถเมล์ที่ใช้น้ำมันนะแต่ทำไมรถเมล์ที่ใช้น้ำมันมันถึงจ่ายค่าโดยสารถูกกว่าคือบางอย่างอ่ะมันเป็นสิ่งที่แอดออนมาจาก value นะเรื่องรถแอร์กับรถไม่แอร์ใช่ไหมทั้งที่บางทีนะคือต้นทุนไม่รวมค่ารถนะต้นทุนน่ะรถที่ไม่แอร์อาจจะแพงกว่าก็ได้เพราะเขาใช้น้ำมันใช่ไหมแต่ทำไมค่าโดยสารเขาถึงถูกกว่าแล้วทำไมที่จีนเขาถึงทำรถไฟฟ้ารถเมล์ไฟฟ้าที่มันที่ค่าเดินทางมันถูกได้อ่ะอันสุดเรลเวย์สเตชันอันนี้มันจะไม่ใช่สถานีรถไฟความเร็วสูงนะเพื่อนๆก็ถามว่าทำไมผมถึงมาอันสุยตรงนี้ทำไมไม่ไปอันสุยรถไฟความเร็วสูงเพราะว่าจะอันสุยไปหลีปัวเนี่ยมันมีความเร็วสูงแค่รอบเดียวเองนะแล้วตอนนั้นน่ะเหมือนกับว่าราคามันก็ค่อนข้างแรงอยู่ สำหรับผมที่ต้องเดินทางหลายเที่ยวนะผมก็เลยต้องเลือกที่จะใช้รถไฟธรรมดาเนี่ยไปลงที่ตัวกุ้ยหยางก่อนแล้วก็จากกุ้ยหยางผมจะต่อไปลี่ปัวอีกทีนึงนะซึ่งราคามันถูกกว่าแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาที่ยาวนานกว่าเพราะว่าผมเดินทางมีเวลาไงผมก็จะใช้วิธีนี้ได้ถ้าเพื่อนคนไหนแบบมีเวลาน้อยก็เลือกเดินทางจากอันสุยไปลี่ปัวได้เลยแต่ว่ามันมีแค่รอบเดียวเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันรอบ4 โมงกว่าแล้วมันไปถึงที่ลี่ปัวประมาณสักทุ่มเนี่ยแหละประมาณเนี้ยพอเหมือนกันพอผมเดินทางจากที่นี่ใช่ป่ะผมก็จะไปถึงลี่ปัวประมาณ 1 ทุ่มพอดีก็เวลาก็ใกล้เคียงกันอ่ะก็เลยผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับผมนะเดี๋ยวผมเข้าสถานที่กันนะทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาข้างในแล้วบรรยากาศก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็คล้ายๆเหมือนกุ้ยหยางนะแล้วก็มีป้ายตรงนู้นเพื่อนๆก็คอยดูนะว่าลูกศรน่ะว่าจะต้องขึ้นไปรอแพลตฟอร์มไหนนะดูไม่ยากเลยผมก็ไม่อ่านเพราะไม่เป็นภาษาจีนก็ดูได้ง่ายๆตอนนี้ผมก็มาอยู่รอรถไฟละเดี๋ยวขึ้นตู้ที่5บ๊ายบายอันซุยเดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองต่อไปนะทุกคนสถานีรถไฟกุ้ยหยางธรรมดาแล้วนะนี่ก็เดี๋ยวจะไปรอบนี้เดี๋ยวจะไปรถไฟความเร็วรหัสดีคราวที่แล้วเราไปกันรหัส K ใช่ปะตอนมาผมก็รหัส K แบบโอ้จะเป็นลมเหมือนคอนบุรีมากก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนิดๆจากตัวกุ้ยหยางเรลเวย์สเตชันเนี่ยแล้วตอนนี้ก็จะเป็นหัวกระสุนละนี่เห็นไหมวัยรุ่นเนี่ยเขาก็ต่อคิวกันแล้วนะคน
นี่นะรหัสดีจะเป็นอย่างนี้โอเคเจอตู้3แล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในนี่นะข้างในมันจะเป็นแบบนี้อ๋อ 10F ไปนู่นเลย F อยู่หน้าต่างนะเจอแล้วมาถึงแล้วนะรี่ปัวกับอันนี้โอเคเดี๋ยวเดินทางไปต่อพอดีมีคนจีนแนะนำมานะให้ไปที่นี่ก็ไปโอ้คนอย่างเยอะเดี๋ยวคิดว่าน่าจะหารถเข้าไปในเมืองก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่พักเลยก็เดี๋ยวผมจะอยู่ที่เมืองเนี้ยนี่ปัวประมาณ2คืนนะแต่อากาศแบบไม่ได้หนาวแล้วอากาศร้อนอ่ะนะผมก็ออกมาแล้วอันนี้เป็นแผนที่เลยนี่ปัวทุกคนไม่เคยมาแน่นอนเดี๋ยวดูสิเราจะไปทางไหนแต่ตอนนี้อยากเข้าห้องน้ำก่อนนี่นะมีรถบัสอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นสถานีเต็มไปหมดเลยแต่เมืองแต่อากาศมันร้อนมากเลยนะทุกคนอันนี้ไม่ใช่นะนี่มันเป็นจอดรถไปไหนไม่รู้เดี๋ยวไปทางนู้นเดินตามทุกคนไปทางนู้นฝั่งนู้นเป็นร้านค้าเต็มไปหมดเลยอะแต่เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินในเมืองดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราคิดว่าถ้าเราเดินตามคนไปนะเราคิดว่าเราน่าจะเจอทางนะที่ให้ขึ้นรถบัสอะนี่ทุกคนไม่ต้องเดินไปไหนไกลนะอันนี้คือสถานีใช่ไหมพอออกมาเนี่ยมันก็จะมีรถอยู่ตรงเนี้ยผมก็ถามเขานะแล้วก็เอาแมปให้เขาดูเขาก็ชี้มาว่าให้มารถคันนี้แต่ยังไม่รู้นะว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอกว่าราคาเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้จะบอกว่าอากาศไม่หนาวเลยอากาศร้อนแล้วอบอ้าวพอสมควรนะเนี่ยแต่รถไม่มีใครเลยเนี่ยมีผมคนเดียวเนี่ยเสร็จแล้วนะทุกคน WeChat มันสแกนไม่ได้แต่ไม่เป็นไรใช้อาลีได้บอกเขานะอาลีเปย์แล้วก็ค่าโดยสารอยู่ที่10 หยวนนะสึกไขว้นะเพราะว่าผมเช็คจากตัวแท็กซี่มาแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ24 หยวนนะก็ถือว่าโอเคถูกกว่าเยอะแต่ว่าอาจจะต้องชะลอเวลานะถ้าใครไม่รีบก็ได้แล้วถ้าใครรีบก็เรียกตีไปได้เลย24นะแต่ผมไปประตูเวสนะไม่ได้ประตูอีสต์ถ้าประตูอีสต์ก็จะไกลกว่านี้เดี๋ยวไปโฮสเทลกันเดี๋ยวผมขึ้นไปรอบนรถแล้วเขาเปิดแอร์ละโอ้ผมก็ลงมาถึงแล้วนะรถเขาจะมาจอดตรงเนี้ยตรงแมคโดนัลล์คือจะบอกว่าเมื่อกี้เนี้ยเดี๋ยวเอาจากไอ้ตรงออกสถานีก่อนเลยนะคืออีตรงออกจากสถานีนั่นน่ะออกมาปุ๊บมันก็จะมีรถใช่ไหมที่เป็นรถโค้ดรถบัสอ่ะก็ไปคุยกับเขานะมันมี2อันก็คือทงเหมือนกับชีเหมือนก็คือตะวันออกกับตะวันตกนั่นแหละตรงเหมือนกับชีเหมือนคือถ้าเพื่อนพักตะวันออกก็มาลงตรงเหมือนนะแต่ถ้าเพื่อนพักทางตะวันตกก็ไปลงซีเหมือนแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าค่าใช้จ่ายซีเหมือนน่ะมันเท่าไหร่เพราะอย่างของผมเนี่ยมัน10 หยวนนะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวยังไงผมต้องเดินไปหาโรงแรมก่อนเดี๋ยวให้ดูรอบนี้ผมต้องบอกว่ามันเป็นเมืองที่อยู่ไกลพอสมควรนะลี่ปัวเนี่ยดูดิมืดไปหมดเลย แต่มันไม่อันตรายนะทุกคนเนี่ยเงียบๆนะเริ่มมีไฟละเนี่ยแถวนี้ก็จะมีโรงแรมคิดว่าน่าจะมีแต่โรงแรมนะแต่วันนี้ร้อนจริงเหมือนผมจะเจอละน่าจะเจอละนี่แหละนี่โรงแรมที่ผมพักนะอยู่ตรงมุมอย่างนี้เลยนี่
เคแล้วอย่างไงผมเช็คอินก่อนผมก็มาถึงแล้วนะทุกคนอันนี้ก็เป็นห้องที่ผมจองมานะผมจะอยู่ที่นี่2 คืนนะวันนี้นอนเป็นห้องนะไม่ได้นอนโฮสเทลแล้วนะเพราะว่าที่นี่ไม่มีนะ ก็ห้องนี้ตกคืนละ500นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลาทุกคนตรงนี้เลยละกันเหนื่อยละกว่าจะมาถึงลี่ปัวเนาะเป็นเมืองที่ต่างจังหวัดแหละนะก็โอเคครับก็ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วกดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเจอกันบาย